เช้ามาก็เล่นกันเลย เรามาแอบดูหมาเล่นกันดีกว่าความล่าเริงและความสนุกสนานของหมา2 ตัวอารมณ์ดีเพราะวันนี้อากาศไม่ร้อน เย็นๆสบายเหมือนฝนจะตกความน่ารักของหมา2 ตัวความน่ารักของหมา2 ตัวสีส้มคือส้มจี๊ดสีขาวคือดุกดิกหรือฟูจิสีขาวเป็นตัวผู้สีส้มเป็นตัวเมียความน่ารักของเขาทั้งสองเรามาดูกันจริงๆอยากถ่ายทอดสดให้ดูนะแต่มันสดไม่ได้ก็ดูกันแบบนี้ละกันติดตามกันเยอะๆจะได้ถ่ายทอดสดได้ส้มจี๊ดจะแข็งแรงกว่าดุกดิกจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เมื่อไหนนานไหนจะเล่นกันสักทีถ้ามีการเล่นกันก็จะถ่ายให้ดูนะกดติดตามกันเยอะๆด้วยจะได้ถ่ายให้ดูบ่อยๆส้มจี๊ดจะชอบแกล้งดุกดิก
ดึงเชือกเขารักกันเนาะความรักของหมา2 ตัว